ไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสิ่งมีชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์อย่างเราหรือว่าสัตว์ป่าซึ่งการเพิ่มจำนวนของเหล่าบรรดาสัตว์ป่าก็เป็นเครื่องยืนยันว่าผืนป่ายังคงความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากอย่างล่าสุดที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีก็มีนักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพเสือดำได้ที่บริเวณกิโลเมตรที่22 ถึง 23ระหว่างทางไปพะเนินทุ่งโดยพบเสือดำบริเวณดังกล่าวจึงมีการถ่ายรูปเอาไว้ซึ่งเสือดำมีการเดินและก็นั่งอยู่ริมทางไม่มีการแสดงอาการตื่นตระหนกต่อรถยนต์ก่อนที่จะเดินกลับเข้าไปในป่าช่วงที่ผ่านมานักท่องเที่ยวพบเห็นและถ่ายภาพเสือดำบริเวณเขาพะเนินทุ่งได้เป็นระยะซึ่งเจ้าหน้าที่เคยระบุเอาไว้ว่าจากการตั้งกล้องดักถ่ายภาพสัตว์เพื่อทำการศึกษาและติดตั้งกล้องเพื่อสำรวจประชากรเสือดาวเสือดำบริเวณบ้านกลางพะเนินทุ่งตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2566 ซึ่งพบว่าประชากรเสือดาวเสือดำบริเวณดังกล่าวมีอยู่ประมาณ 10 ตัวการที่นักท่องเที่ยวได้พบถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเพราะว่าเสือดาวและก็เสือดำไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์โดยปกติแล้วหากพบเห็นคนก็จะเดินหนีไปเองอย่างไรก็ตามหากพบเห็นเสือดาวหรือว่าเสือดำสามารถถ่ายภาพได้แต่ก็ไม่ควรลงจากรถนะครับแล้วก็ไม่บีบแตรหรือส่งเสียงดังและก็รอให้สัตว์เดินเลี่ยงเข้าทางด่านไปเองก็จะปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ป่าสำหรับเสือดำที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยเป็นชนิดพันธุ์ย่อยของเสือดาวนะครับซึ่งมีรายงานการกระจายพันธุ์จากอินโดนีเซียถึงจีนตอนใต้และก็ถูกจัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ในบัญชีชนิดพันธุ์ที่ถูกคุกคามขององค์กรระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมายของประเทศไทยโดยข้อมูลจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อปี 2561 ระบุเอาไว้ว่าสำรวจพบเสือโคร่งในป่าประมาณ 150 ตัวทั่วประเทศและเป็นเสือดาว 100 ถึง 130 ตัวในจำนวนนี้เป็นเสือดำอยู่เพียงแค่ 15 ตัวเท่านั้นซึ่งผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งเป็นสถานที่ที่มีประชากรเสือดาวและเสือดำเยอะที่สุดในประเทศไทยลักษณะนิสัยโดยทั่วไปแล้วเสือดำนั้นปีนต้นไม้เก่งกว่าเสือโคร่งว่องไวและดุรักสันโดษชอบหลบซ่อนตัวจะอยู่เป็นคู่ในระยะผสมพันธุ์เท่านั้นหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมนุษย์เหตุผลที่เสือดำมักถูกล่ามักเป็นเรื่องของการเอากระดูกและเครื่องในเพื่อเอาไปทำยาจีนหรือเป็นเพียงการล่าเอาหนังเพื่อไปประดับตกแต่งบ้านเรือนอันเป็นภัยคุกคามที่เสือดำเจอมากที่สุดรองลงมาคือการลดลงของเหยื่อหรือแหล่งอาหารของเสือดำเนื่องจากปัญหาการลักลอบล่าสัตว์ในชนิดอื่นๆรวมไปถึงการทำลายและรบกวนแหล่งที่อยู่อาศัยในป่าและโรคระบาดในส่วนของการอนุรักษ์นอกจากประกาศให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมายแล้วทางเจ้าหน้าที่พิทักษ์สัตว์ป่าก็พยายามให้สภาพป่าที่อยู่อาศัยของมันมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นซึ่งจะส่งผลให้จำนวนเสือดำเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นในอนาคตนายแพทย์รังสฤษ กาญจนวานิชรองประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรกล่าวว่าการสูญพันธุ์ของสัตว์ป่าหลายชนิดมีผลทำให้เรากำลังเข้าสู่ยุคสูญพันธุ์ครั้งที่ 6 ของโลกซึ่งเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดและไม่ได้เกิดจากภูเขาไฟระเบิดหรืออุกกาบาตแต่มันเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งสิ้นที่สำคัญคือสัตว์ป่าไม่ได้มีไว้ประดับป่าให้ดูโก้แต่ถือเป็นชีพจรของป่าเวลาคนทำลายป่าแต่ยังมีสัตว์ป่าศักยภาพของป่าในการฟื้นตัวหรือดูแลตัวเองยังมีอยู่แต่เมื่อไหร่ที่คนนำสัตว์ป่าออกจากป่าความสามารถในการฟื้นตัวของป่าจะหายไปเพราะสัตว์หลายชนิดช่วยให้ต้นไม้กระจายพันธุ์ได้ช่วยผสมเกสรและช่วยฟื้นฟูป่าตลอดเวลายกตัวอย่างเช่นเสือดำนอกจากจะเป็นตัวควบคุมประชากรสัตว์ที่อ่อนแอแล้วยังมีผลต่อองค์ประกอบนิเวศของป่าเป็นอย่างมากสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกก็คือทุกส่วนในป่ามีหน้าที่มีอาชีพมีบทบาทเชื่อมโยงกันทั้งหมดเหมือนร่างกายมนุษย์ที่เราอาจจะบอกว่าหัวใจสำคัญที่สุดแต่จริงๆแล้วทุกส่วนในร่างกายสำคัญทั้งสิ้นดังนั้นการเด็ดใบไม้1ใบสะท้อนไปถึงดวงดาวเป็นสิ่งที่ไม่ได้กล่าวเกินจริงเพียงแต่เราต้องเข้าใจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของระบบนิเวศว่าเราพึ่งพาสิ่งเหล่านี้อย่างมากอย่างไรก็ตามผืนป่าที่ยังเป็นความหวังสำคัญที่สุดในการอนุรักษ์เสือดำคือผืนป่าตะวันตกนะครับโดยเฉพาะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งและกลุ่มป่าแก่งกระจานในประเทศไทยซึ่งการอนุรักษ์ธรรมชาติและพันธุ์สัตว์ป่าจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราควรตระหนักถึงคุณค่า
ซึ่งการอนุรักษ์ธรรมชาติและพันธุ์สัตว์ป่าจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราควรตระหนักถึงคุณค่าซึ่งหน้าที่นี้ไม่ใช่เพียงแค่นักอนุรักษ์เท่านั้นแต่ยังเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ควรสำนึกถึงคุณค่าของสัตว์ป่าและธรรมชาติเหล่านี้เพื่อที่จะรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้ดำรงอยู่ต่อไปในอนาคตมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ